الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أيها المؤمنون أوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى ท่านพี่น้องมุสลิมและมุสลิมะผู้ศรัทธาทั้งหลายขอย้ำเตือนแก่ตัวของผมเองและท่านทั้งหลายให้มีความยำเกรงต่อพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆอัลเลาะห์ได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานว่ายาอัยยุฮัลลซีนาอามานุตตะกุลลอฮะฮักกะตุกอติวะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูนบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายสู่เจ้าจงเกรงกลัวพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงและอย่าได้ตายเป็นอันขาดเว้นไว้แต่สู่เจ้าจะเป็นมุสลิมที่สมบูรณ์เสียก่อนท่านพี่น้องที่เคารพเราทุกคนก็ทราบดีว่าตามความเชื่อของอาลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์นั้นการอีหม่านการศรัทธาของคนเรานั้นมันมีเพิ่มขึ้นแล้วก็มีลดลงได้ขึ้นอยู่กับอาการของแต่ละคนเพราะฉะนั้นท่านพี่น้องที่เคารพวันนี้เราจะมาตรวจสอบดูที่ว่าการอีหม่านของเรานั้นเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงและอาการอย่างไรที่แสดงให้เห็นว่าการอีหม่านของเรานั้นลดลงเราต้องรักษาการอีหม่านการศรัทธาของเรานั้นให้คงที่และเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่าได้ให้มันลดลงจากความที่น่าจะเป็นนักวิชาการได้วิเคราะห์ออกมาแล้วว่าการที่อาการแสดงถึงการอีหม่านของคนเราจะลดลงนั้นหนึ่งก็คือว่าชอบฝ่าฝืนคำสั่งของพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสิ่งที่ศาสนาห้ามไว้ก็ละเมิดสิ่งต่างๆเหล่านั้นนั่นบ่งบอกให้เห็นว่าการศรัทธาของเขานั้นกำลังจะลดลงในเวลาเดียวจิตใจเขาก็มีความกระด้างกระเดืองนะครับไม่ยอมที่จะยอมรับในสิ่งต่างๆในการทำอิบาดะห์ก็ทำแบบขอไปทีไม่เน้นไม่มีคุชัวในการทำอิบาดะห์ไม่ว่าจะเป็นการละหมาดหรือทำอิบาดะห์อย่างหนึ่งอย่างใดก็ตามขอให้พ้นหน้าที่ไปก็แล้วกันโดยไม่คำนึงถึงความถูกต้องและความมีสมาธิในการทำอิบาดะห์นั้นๆบางครั้งก็อาจจะมีความเกียจคร้านในการทำอิบาดะห์ต่อพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือไม่ก็ทิ้งไปเลยนั่นเป็นสิ่งบอกเหตุได้เห็นว่าการอีหม่านของเขานั้นกำลังจะลดลงไม่ยอมที่จะนึกถึงพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ค่อยจะขอดุอาแล้วเมื่อเวลาฝ่าฝืนต่อคำสั่งของอัลเลาะห์ก็ทำเฉยๆไม่รู้สึกโกรธไม่รู้สึกสะทกสะท้านอะไรเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแก่ตัวเองนี่เป็นสิ่งที่บอกให้เห็นถึงว่าการอีหม่านการศรัทธาของเขานั้นลดลงชอบในการงกในทรัพย์สินมากไม่ยอมที่จะจ่ายไปในหนทางของพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือว่าพูดแล้วไม่ทำอาจจะพูดสิ่งหนึ่งสิ่งใดเชิญชวนคนอื่นเขาแต่ตนเองไม่ยอมปฏิบัติตามในสิ่งที่เรียกร้องในหลักการศาสนานี่เป็นสิ่งที่เป็นอันตรายมากนะครับท่านพี่น้องครับนอกเหนือจากนี้นะครับก็ยังมีอีกเช่นเวลาพี่น้องมุสลิมได้รับความเดือดร้อนหรือได้รับความทุกข์ยากเขากลับดีใจในสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นแทนที่จะสงสารจะเสียใจต่อสิ่งที่เกิดขึ้นกับพี่น้องมุสลิมแต่กลับไปดีใจอย่างนี้ก็แสดงอาการให้เห็นว่าการศรัทธาของเขานั้นลดลงแล้วนะครับหรือบางครั้งเวลาทำอะไรเนี่ยก็จะถามว่า
บาปไหมเรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่ได้มุ่งมั่นที่จะออกห่างจากสิ่งต่างๆเหล่านั้นแล้วของที่เป็นมักรุฮ์ยังไม่เคยสนก็ยังอยากจะทำอยู่อีกนี่ก็เป็นสิ่งที่บอกให้เห็นนะครับการกระทำความดีนะครับท่านพี่น้องบางคนก็เรื่องเล็กๆน้อยๆก็ไม่ค่อยให้ความสำคัญจะเอาเรื่องใหญ่ๆอย่างเดียวแต่ศาสนาเนี่ยให้เรากระทำความดีไม่ว่ามันจะเล็กน้อยเพียงใดก็ตามท่านนบีบอกว่าลาตะตักิรอนมินัลมารูฟิชัยอันวะลาอันตัลกออะคอกะบิวัจฮินซัลอย่าไปดูถูกเรื่องของการกระทำความดีแม้แต่เพียงเราเจอหน้ากันแล้วเรายิ้มให้กันนั่นก็เป็นความดีอย่างหนึ่งหรือไม่ก็เวลาเราจะตักน้ำหรือดื่มน้ำเนี่ยเราให้คนอื่นดื่มก่อนนั่นก็เป็นความดีเหมือนกันเพราะฉะนั้นในเรื่องของการกระทำความดีเนี่ยศาสนาบอกว่าเราอย่าไปมองข้ามว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับมันเป็นความดีต่างๆและในเวลาเดียวกันเรื่องของความชั่วเราก็อย่าเห็นว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆบางคนอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการอย่างเวลาละหมาดวันศุกร์เนี่ยก็ปล่อยให้จนกระทั่งพอเสพขึ้นคุตบะแล้วเพิ่งจะขึ้นมาอย่างนี้ก็ไม่ถูกหลักศาสนาเพราะว่าขั้นตอนของการละหมาดวันศุกร์นะครับใครที่มาชั่วโมงแรกเนี่ยท่านนบีบอกว่าได้ภาคผลเท่ากับกอรบะบาดานะตันทำกุรบานกับอูฐตัวหนึ่งถ้าใครมาชั่วโมงที่สองกะอันนะมากอรบะบะกอรอตันได้ภาคผลเท่ากับทำกุรบานกับวัวใครมาชั่วโมงที่สามฟะกะอันนะมากอรบะกับชันอักรอนเท่ากับทำกุรบานด้วยกับแกะที่มีอายุและใครที่มาชั่วโมงที่สี่ก็เหมือนกับทำกุรบานกอรบะดะญาจะตามแต่อันที่จริงไก่ก็ทำกุรบานไม่ได้ท่านนบีบอกให้รู้ว่าผลบุญเนี่ยได้เท่าเหมือนกับทำกับไก่แต่ถ้าใครมาชั่วโมงสุดท้ายเลยก็กันนะมากอรบะใบดอตันเหมือนกับไข่ไก่และเมื่อคอเตบขึ้นคุตบะห์มาลาอิกะฮ์ที่คอยจดอยู่ที่ประตูมัสยิดเขาก็จะปิดบันทึกของเขาแล้วก็มานั่งฟังคุตบะห์นั่นก็เป็นการชี้ให้เห็นว่าถ้าหากว่าใครมาหลังจากนั้นแล้วก็จะไม่ได้ภาคผลตามที่ศาสนาได้วางหลักเกณฑ์เอาไว้เพราะนั้นบางครั้งเนี่ยเราก็มองข้ามเรื่องเล็กน้อยคงไม่เท่าไหร่แต่เรื่องของศาสนาเนี่ยให้เราละเอียดหรือไม่บางคนก็อาจจะพอมานั่งฟังคุตบะห์แล้วก็มีการพูดคุยกันบ้างนี่ก็เป็นเรื่องที่ไม่ถูกท่านพี่น้องครับถ้าหากว่าท่านพี่น้องไปละหมาดบางมัสยิดเนี่ยเขาจะมีคอเตบหรือว่ามีบิลันเนี่ยพูดก่อนที่คอเตบจะขึ้นเช่นบอกว่าฟาอิซาฟาอิดัลคอตีบุอะลัลมิมบัรฟะลัยยะตะกัลลัมันนะอะฮัดวะมัยยะตะกัลลัมฟะกัดละกอฟะมันละกอฟะลาจุมอะตะละซึ่งมีความว่าถ้าคอเตบขึ้นคุตบะห์แล้วคนหนึ่งคนใดอย่าได้พูดเป็นอันขาดถ้าใครก็ตามพูดหรือคุยกันทำให้การละหมาดของเขานั้นเสียเขาก็เสียแต่ถ้าใครเสียก็ไม่ได้ผลบุญของการละหมาดในละหมาดวันศุกร์ไม่ได้วันศุกร์นั้นเพราะฉะนั้นเขาจะบอกเป็นประจำนั่นก็มีการที่เขาพูดไว้บางมัสยิดบางแห่งนะครับเพราะฉะนั้นท่านพี่น้องที่เคารพเนี่ยบางครั้งเราก็อาจจะมองข้ามไปคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าไอ้เล็กๆน้อยๆนี่แหละถ้าหากว่าเราสะสมมันไว้เยอะๆมันก็เป็นเรื่องใหญ่ได้ถ้าเป็นความดีมันก็มากได้แต่ถ้าเป็นความชั่วมันก็เยอะนะครับและในที่สุดอาจจะทำให้เราเนี่ยต้องกลายเป็นตกเป็นเหยื่อหรือสิ่งต่างๆเหล่านั้นก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีอีหม่านมีศรัทธาก็จะต้องเน้นในจุดนี้ในการปฏิบัติในการกระทำดังนั้นท่านพี่น้องครับจากสภาพที่แสดงให้เห็นว่าการอีหม่านการศรัทธาของเรานี่อาจจะลดลงไปมันก็ต้องมีสาเหตุของมันเพราะอะไรมันถึงลดลงไปเขาก็ดูสาเหตุของมันมีหลายๆประการด้วยกันนะครับเช่นเราอาจจะออกห่างจากบรรยากาศของมุสลิมคือเราอาจจะไปหมกมุ่นอยู่กับเรื่องธุรกิจหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ธุรกิจการเมืองการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไปหมกมุ่นอยู่กับเรื่องนั้นมากไปจนกระทั่งอะไรลืมเรื่องของศาสนาลืมที่จะฟังในด้านการแปลการต่างๆนานาในเรื่องศาสนามันก็เลยทำให้จิตใจของเราเนี่ยไปพะวงอยู่กับสิ่งต่างๆเหล่านั้นแหละก็ทำให้การอีหม่านของเราเนี่ยอ่อนไปอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวว่าอะลัมยะนิลลซีนาอามานูอันตักชะกุลูบุฮุม
บิซิกริลลิซิกริลลาฮ์วะมานะซะลามินัลฮักวะลายะกูนูกัลลดีนอูตุลกิตาบะมินกับฟะตาลอะลัยฮิมุลอามัดฟะกอตัดกุลูบุมวะกะซีรุมมินฮุมฟาซิกูนอัลเลาะห์บอกว่ายังไม่ถึงเวลาอีกหรือสำหรับบรรดาผู้ที่ศรัทธาที่จะให้หัวใจของเขาเนี่ยได้นอบน้อมต่อการระลึกถึงพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและสัจธรรมที่ได้ถูกลงประทานลงมาเขาเหล่านั้นอย่าได้เป็นเหมือนกับบรรดาผู้ที่ได้รับคัมภีร์ยะฮูดวัลนศอรอก่อนหน้านี้เมื่อระยะเวลามันยืนยาวนานแล้วเนี่ยหัวใจเขาก็แข็งกระด้างคือไม่นึกถึงพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาลืมอัลเลาะห์เลยจนกระทั่งจิตใจนี้กระด้างแข็งกระด้างมาและส่วนใหญ่ก็เป็นคนเลวเป็นคนที่ฝ่าฝืนเพราะฉะนั้นไอการที่เราไม่ได้อยู่ในบรรยากาศของมุสลิมเราไม่ได้ฟังเสียงอัลกุรอานไม่ได้ฟังหะดีษของท่านรอซูลไม่ได้ฟังแปลไม่ได้ฟังซิกรุลลอฮ์ต่างๆนานานี่แหละมันทำให้เราเนี่ยออกห่างจากหลักธรรมคำสอนของศาสนานี่เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เราออกห่างจากการทำให้อีหม่านของเรานั้นลดลงตัวอย่างที่สำคัญครับตัวอย่างที่ดีก็เป็นแบบอย่างที่สำคัญที่อะไรที่เราจะเอามาเป็นแบบอย่างถ้าเราได้เห็นแบบอย่างที่ดีงามอยู่เป็นประจำไม่ว่าจะการละหมาดญะมาอะห์หรือการพูดดีการทำดีต่างๆเนี่ยมันก็เป็นแบบอย่างที่จะทำให้เราเนี่ยได้ทำให้อีหม่านของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสาเหตุที่ทำให้เราเนี่ยมันเกิดความอีหม่านลดลงก็เราอยู่ในบรรยากาศที่เรียกว่าในสิ่งแวดล้อมต่างๆนานาที่มันจะชักนำเราไปสู่ทางที่ไม่ดีทุกทางแหละครับเราออกจากบ้านออกจากที่ทำงานออกจากมัสยิดไปนี่ก็มีสิ่งต่างๆมากมายในสังคมเนี่ยถ้าหากว่าเราไม่สามารถจะเอาชนะตัวเราเองได้มันก็จะดึงให้เราเนี่ยตกเป็นเหยื่อของสิ่งต่างๆเหล่านั้นนี่เป็นสาเหตุที่สำคัญซึ่งต่างกับเราอยู่ในบรรยากาศที่เป็นประเทศที่เป็นมุสลิมเช่นเวลาเราไปทำฮัจญ์หรือทำอุมเราะห์เราจะเห็นได้ว่ามีความง่ายในการที่เราจะละหมาดที่เราจะอ่านกุรอานที่เราจะซิกรุลลอฮ์เพราะอะไรครับเพราะว่ารอบๆเราเขาทำกันหมดถึงเวลาเขาไปละหมาดกันหมดถึงเวลาเขาอ่านกุรอานถึงเวลาเขาทุกอย่างมันก็เอื้อให้เราได้กระทำความดีแต่บ้านเราเนี่ยมันมี108,000อย่างที่เราได้ยินจากสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราเพราะฉะนั้นเราต้องเอาชนะสิ่งต่างๆเหล่านี้เราจะต้องไม่ไปลุ่มหลงกับเรื่องดุนยาเนี่ยจนกระทั่งลืมโลกอาคิเราะห์ท่านนบีบอกว่าตาอิซาอับดุดดีนาตวะอับดุดดิรฮัมความพินาศจะเกิดขึ้นกับคนที่เป็นทาสของเหรียญเงินเหรียญทองหมายถึงว่าเห็นแก่เงินเห็นแก่ทองโดยลืมหน้าที่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานมาให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอินนัลลอฮะอัซซะวะญัลกอละอินนาอันซัลนัลมาลลิอิกามิศศอลาวะอีตาอิซซะกาตวะลาคานะลิบนิอาดัมวาดินลาฮับอัยยะกูนอิลัยซานินวะลาคานะละฮูวาดิยาลาฮับอัยยะกูนอิลัยฮิมาซาลิสวะลายัมละอูเจาฟิบนิอาดัมอิลลัตตุรอบซุมมะยะตูบัลลอฮ์อะลามันตาบท่านนบีบอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ประทานทรัพย์สินเงินทองมาให้เนี่ยเพื่อให้มนุษย์ได้ดำรงไว้ซึ่งการละหมาดและบริจาคซะกาตเงินทองที่เราได้มาเนี่ยเป็นสิ่งที่จะมาช่วยเราทำหน้าที่ต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อย่างถูกต้องในการทำอิบาดะห์ต่อพระองค์ในการละหมาดในการบริจาคซะกาตไม่ใช่เรามาแข่งขันกันว่าใครจะมั่งมีใครจะร่ำรวยมากกว่ากันแต่ท่านนบีบอกว่าอัลลอฮ์ให้มาเพื่อให้มนุษย์ได้ทำการละหมาดและบริจาคซะกาตแล้วก็บอกให้รู้ถึงความโลภของมนุษย์ท่านนบีบอกว่าหากว่ามนุษย์นั้นเนี่ยจะมีสักหุบเขาหนึ่งมีเงินสักหุบเขาหนึ่งมากมายมหาศาลเขาก็อยากได้อีกสักหุบเขาหนึ่งให้เป็น2หุบเขาถ้ามีสัก2หุบเขาก็อยากจะได้อีก3ให้เป็น3หุบเขาเนี่ยความโลภของมนุษย์แต่ในที่สุดท่านนบีก็บอกว่าสิ่งที่จะอยู่ในตัวในท้องของมนุษย์นั่นก็ไม่ใช่เงินทองหรอกครับมันเป็นดินเท่านั้นแหละตายไปก็ได้ดินไปเท่านั้นเองไม่ได้อะไรนะครับและอัลลอฮ์ก็จะอภัยให้กับผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์ที่ผู้ที่กลับเนื้อกลับตัวเพราะฉะนั้นท่านพี่น้องที่เคารพนี่ก็เป็นสิ่งที่สาเหตุที่ทำให้เรานั้นต้องอะไรครับให้การอีหม่านของเราเนี่ยต้องลดลงไปนอกเหนือจากนั้นก็จะมีการอะไรครับการที่เราคิดว่าเราจะอยู่นานมีความหวังยาวนานว่า
ตอนนี้ยังอีกนานกว่าจะตายบางคนก็บอกว่าเดี๋ยวค่อยละหมาดค่อยละหมาดจะมาให้เกษียณอายุราชการเสียก่อนอย่างนั้นอย่างนี้แล้วแต่ละคนที่จะคิดนั่นเป็นอันตรายมากนะครับเราไม่รู้ว่าอายันของเรานั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดไว้ให้แค่ไหนเราต้องฉวยโอกาสกระทำความดีอัลลอฮฺบอกวะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูนอย่าได้ตายเป็นอันขาดเว้นไว้แต่ท่านจะเป็นมุสลิมที่สมบูรณ์เสียก่อนแล้วเราไม่รู้เนี่ยว่าความตายจะมาหาเราเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นก็ต้องพร้อมเสมอที่จะจากไปที่จะตายจากโลกนี้ไปเพราะฉะนั้นคนที่ไปร้องครวญครางอยู่ในนรกมากมายเนี่ยก็เนื่องมาจากคำว่าจะนี่แหละครับเดี๋ยวจะทำเดี๋ยวจะบริจาคเดี๋ยวจะละหมาดเดี๋ยวจะบวชเดี๋ยวจะละหมาดตะฮัจญุดเดี๋ยวจะผลที่สุดไม่ได้ทำผลที่สุดก็ต้องอะไรก็ต้องไปโดนลงโทษจากพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นนี่เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับการที่เราหวังว่าเราจะอยู่อีกนานอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องอะไรปฏิบัติหน้าที่ท่านพี่น้องครับเมื่อเราได้รู้แล้วว่าสาเหตุที่ทำให้การศรัทธาของเราเนี่ยมันลดลงไปมันก็ต้องมีทางแก้เหมือนคนเป็นโรคมีโรคอะไรก็ต้องแก้เมื่อหมอเขาตรวจแล้วว่าอาการของเราเป็นโรคอย่างนั้นอย่างนี้ก็ต้องให้ยารักษาเพื่อที่จะให้หายโรคจากโรคที่เราเป็นอยู่เนี่ยดังนั้นเนี่ยเมื่อมีอาการอย่างนี้เนี่ยเราจะแก้ไขอย่างไรในตัวเราหนึ่งที่เขาบอกว่าวิธีการแก้ไขเนี่ยก็พยายามที่จะผูกพันอยู่กับอัลกุรอานให้มากๆโดยการอ่านอัลกุรอานและเข้าใจความหมายของอัลกุรอานที่พระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกไว้เพราะว่าในอัลกุรอานนั้นมีทั้งการโน้มน้าวให้เราได้กระทำความดีเพื่อที่จะได้ผลตอบแทนจากพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีทั้งการปรามถึงโทษทันที่ผู้ฝ่าฝืนจะได้รับจากพระองค์อัลเลาะห์ในโลกอาคิเราะห์เพราะฉะนั้นมีการเรียกร้องมีการเชิญชวนมีการห้ามปรามมีการยกเหตุผลหลักฐานต่างๆนานามายืนยันเพื่อที่ให้เราได้กระทำความดีถ้าเราได้เข้าใจอัลกุรอานความหมายของอัลกุรอานแล้วก็เราจะอ้างไม่ได้เลยบอกว่าไม่รู้ความหมายของอัลกุรอานเพราะว่าในปัจจุบันนี้นักวิชาการได้รับใช้สังคมด้วยการให้มีอัลกุรอานที่มีทั้งเป็นความหมายให้ความหมายภาษาไทยที่เราสามารถจะเข้าใจได้หรือมีการแปลตามตำรับตำรามีการพูดตามสื่อต่างๆเต็มไปหมดเพราะฉะนั้นข้ออ้างที่ว่าเราไม่สามารถที่จะเข้าใจได้นั้นก็เป็นเหตุผลที่ฟังไม่ขึ้นดังนั้นเราจะต้องพยายามที่จะอ่านอัลกุรอานและเข้าใจความหมายของอัลกุรอานให้มากอัลลอฮ์บอกว่าวานุนัซซิลุมินัลกุรอานีมาฮุวะชิฟาอุวะเราะห์มะตุลลิลมุอ์มินีนเราได้ประทานอัลกุรอานลงมาเนี่ยมันเป็นยารักษาโรคมันเป็นโอสถขนานดีที่จะมาแก้ไขรักษาตัวเราในเรื่องของการอีหม่านเรื่องของการศรัทธาแล้วก็เป็นความเมตตาจากพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้แก่บรรดามุมินเพราะฉะนั้นท่านพี่น้องที่เคารพถ้าเราได้อ่านอัลกุรอานและเข้าใจความหมายของอัลกุรอานอย่างแท้จริงแล้วมันก็จะทำให้เราเนี่ยอีหม่านของเราเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาเพราะว่าในอัลกุรอานเนี่ยอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกให้เห็นถึงเดชานุภาพความยิ่งใหญ่ของพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ได้มีเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในอดีตให้เราได้รู้ถึงการฝ่าฝืนว่าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะลงโทษแก่พวกที่ฝ่าฝืนอย่างไรดังนั้นถ้าเราได้ศึกษาอัลกุรอานให้เข้าใจถึงความหมายอย่างแท้จริงแล้วมันก็จะทำให้อีหม่านของเราเนี่ยได้เพิ่มขึ้นมานอกเหนือจากนั้นก็การหาความรู้ความเข้าใจในเรื่องศาสนาโดยการที่เราไปนั่งร่วมกับคนที่เขามีความรู้ที่จะให้คำแนะนำให้การตักเตือนแก่เราหรือไปฟังในเรื่องของศาสนาเพราะว่าเราไม่มีความรู้ในนั้นก็ต้องขนขวายในการที่จะหาความรู้นั้นว่าศาสนานั้นได้บอกอะไรเราบ้างศาสนาได้ห้ามปรามอะไรเราบ้างและในปัจจุบันเนี่ยสื่อต่างๆมีครบไม่ว่าจะเป็นสาขาวิชาใดก็ตามนักวิชาการก็ได้รับใช้สังคมสามารถที่จะไปขนขวายหาได้อย่างมากมายจะเป็นทางอินเทอร์เน็ตหรือทางใดก็ตามเราสามารถที่จะรู้ในเรื่องของศาสนาได้ถ้าหากว่าเรามีความตั้งใจแน่วแน่ที่จะทำในเรื่องดังกล่าวนะครับ
นอกเหนือจากนั้นที่จะทำให้การอีหม่านของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นนั่นก็คือให้ทำอามัลที่ซอเลห์ให้มากๆการทำอามัลที่ซอเลห์นี่เป็นหลักของมุสลิมทุกคนที่จะต้องปฏิบัติอยู่แล้วว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้ให้เราได้ทำอามัลที่ซอเลห์นอกจากความเชื่อความศรัทธาของเราอะกีดะห์แล้วแต่สิ่งที่จะไปวัดว่าเราจะได้เกรดใดในโลกอาคิเราะห์นั้นก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของเราว่าเราทำไปมากแค่ไหนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ตอบแทนให้อย่างที่บอกตอนต้นว่าแม้กระทั่งเรามาละหมาดวันศุกร์เนี่ยภาคผลยังไม่เท่ากันก็ละหมาดเหมือนกันนั่นแหละครับแต่ภาคผลไม่เท่ากันมาคนแรกมาคนสองมาชั่วโมงแรกชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงห้าภาคผลต่างกันทำอิบาดะห์เหมือนกันนั่นแหละแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ผลบุญแตกต่างกันนี่เป็นความละเอียดเป็นความเรียกว่ารัดกุมของศาสนาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานมาว่าจะตอบแทนให้แก่บ่าวของพระองค์นั้นจากการกระทำความดีเนี่ยทุกโอกาสทุกวินาทีที่เขาได้กระทำไปจะให้ผู้ที่กระทำความดีเนี่ยไม่ต้องไปบอกว่าฉันเนี่ยทำไมถึงได้น้อยเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดเกณฑ์ไว้ให้ว่าที่จะได้รับดังนั้นท่านพี่น้องครับการที่เราทำอามัลที่ซอเลห์เนี่ยเมื่อเราทำความดีผลบุญอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะตอบแทนให้ในขณะที่ท่านนบีนั่งอยู่นะครับโดยไม่มีใครรู้มาก่อนเลยว่าท่านนบีจะถามอะไรเนี่ยท่านพี่น้องลองดูครับท่านรอซูลบอกว่ามันอัสบามิงกุมุลเยามาซออิมันก็ถามบอกว่าวันนี้ใครถือศีลอดบ้างไม่รู้มาก่อนว่านบีจะมาถามอยู่ๆนบีก็ถามเลยบอกว่าวันนี้ใครถือบวชบ้างก็ละอบูบักรอบูบักรบอกผมครับผมถือบวชครับคนอื่นไม่มีใครตอบอบูบักรคนเดียวบอกว่าฉันถือศีลอดแล้วท่านนบีก็ถามว่าฟามันตะบิอะมินกุมุลเยามาญะนาซะตันวันนี้ใครไปส่งมัยยิตบ้างไปส่งญะนาซะบ้างก็ละอบูบักรก็บอกอีกคนอื่นไม่มีใครตอบก็ละฟามันอัตมามินกุมุลเยามามิสกีนั้นแล้วท่านนบีก็ถามบอกว่าวันนี้ใครให้อาหารคนยากจนบ้างก็ละอบูบักรอบูบักรก็ตอบว่าผมครับแล้วท่านนบีก็ถามบอกว่าฟามันอาดะมินกุมุลเยามามารีดอนวันนี้ใครไปเยี่ยมคนเจ็บบ้างก็ละอบูบักรอบูบักรก็ตอบว่าผมครับคนอื่นไม่มีตอบนะครับเป็นคำถามที่นบีไม่ได้เตรียมไม่ได้บอกใครมาก่อนเลยถามขึ้นแบบกระทันหันเลยเนี่ยจะทดสอบดูซิว่าการอีหม่านของแต่ละคนอย่างไรท่านนบีก็จึงบอกว่ามาจิตามะนาฟีอิมฟิมริอินอิลลาดะคอลัลญันนะห์4อย่างเนี่ยถ้าอยู่ในใครคนนั้นได้เข้าสวรรค์ท่านพี่น้องครับเห็นไหมครับอบูบักรนี่หลากหลายในเรื่องของการกระทำความดีถือศีลอดไปส่งญะนาซะห์ไปอะไรต่างๆนะพี่น้องบางคนอาจจะบอกว่าทำไมมีญะนาซะห์ไม่มีคนอื่นรู้เลยในสมัยก่อนนี้ก็อาจจะมีญะนาซะห์ที่หมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้านใดเขาอาจจะไม่ได้มาละหมาดที่มัสยิดเขาละหมาดตรงนั้นแล้วก็ไปฝังเลยก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคนอื่นก็อาจจะไม่รู้แต่อบูบักรเนี่ยได้ปฏิบัติเพราะฉะนั้นท่านพี่น้องที่เคารพเนี่ยให้เห็นถึงอะไรคุณความดีของอบูบักรคอลิฟะห์คนแรกของมุสลิมเราเพราะฉะนั้นการที่มีกลุ่มที่ไปกล่าวอ้างว่าให้ด่าว่าท่านเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเป็นเรื่องที่เหลวไหลไร้สาระทั้งสิ้นนายอบูบักรผู้เป็นคอลิฟะห์ผู้ที่ประเสริฐที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้ทำหน้าที่ต่อจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านพี่น้องครับนี่แหละเรื่องของการทำอิบาดะห์เนี่ยเราสามารถที่จะทำได้หลากหลายในการทำอิบาดะห์แล้วก็จะทำให้การอีหม่านของเราเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาได้หนึ่งในนั้นก็คือว่าการที่จะไปแก้ว่าอีหม่านของเราเนี่ยมันลดลงไปจะทำให้มันเพิ่มยังไงเขาบอกว่าซิกรุลเมาต์ให้นึกถึงความตายให้มากๆแน่นอนครับท่านพี่น้องท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยบอกว่าอักซิรูมินซิกริฮาดิมิลลัซซาตจงพยายามนึกถึงสิ่งที่จะมาทำลายความสุขของเราให้มากๆนั่นก็คือความตายความตายเนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นความสุขของคนเราก็ต้องยุติไปไม่มีแล้วก็ไปรอเอาในโลกอาคิเราะห์นั่นแหละถ้าว่าเราได้กระทำความดีเพราะฉะนั้นถ้าเรานึกถึงความตายอยู่เสมอมันก็จะทำให้เราเนี่ยได้หันมาสำรวจดูตัวเราว่าบกพร่องตรงไหนก็จะได้แก้ไขถ้ามันดีอยู่แล้วเราก็ยืนหยัดอยู่ไว้แต่ถ้าหากว่าเราไม่นึกถึงเลยเราก็คงจะคิดว่าคงจะอยู่อีกนานก็เลย
ไม่ค่อยจะเน้นในเรื่องของการกระทำความดีศาสนาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้เตือนได้บอกไว้ให้เราเนี่ยท่านนบีบอกว่ากุนตุนะให้ทุกุมอันดิยารอติลกุบูรอะลาฟะซูรูฮาฟะอินนาตุรักติลกัลบิวะตัดมัลอัยน์วะตุซักกิรุลอาคิเราะห์วะละท่านนบีบอกว่าเคยห้ามท่านทั้งหลายว่าอย่าไปเยี่ยมกุโบร์แต่ตอนนี้อนุญาตให้ไปเยี่ยมกุโบร์ได้เพราะว่าการไปเยี่ยมกุโบร์เนี่ยจะทำให้จิตใจของเราเนี่ยมันอ่อนขึ้นมาทำให้เราเนี่ยน้ำตาไหลได้เพราะนึกถึงโลกอาคิเราะห์แล้วก็เป็นการเตือนเราถึงโลกอาคิเราะห์เพราะฉะนั้นท่านพี่น้องครับเราได้ไปเยี่ยมคนเจ็บก็ดีได้ไปซิยาเราะห์กุโบร์นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะให้เราสำรวจดูตัวเราเมื่อเราสำรวจดูตัวเราก็จะได้เพิ่มความดีให้ไปก็จะทำให้อีหม่านของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นมาและที่สำคัญที่สุดนะครับเราต้องนึกอยู่เสมอว่าโลกหน้าของเราอนาคตของเราเนี่ยในโลกอาคิเราะห์เนี่ยเราจะไปอยู่จุดไหนโลกดุนยาเนี่ยเราอาจจะมีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมีความสุขมีรถมีรามีบ้านช่องมีทุกสิ่งทุกอย่างมีภรรยาที่ดีทุกอย่างเนี่ยแต่เราต้องนึกว่าถ้าอัลลอฮ์เรียกเรากลับไปตอนเนี้ยเราจะไปอยู่ตรงไหนจะไปอยู่สวรรค์หรือจะไปอยู่นรกตรวจสอบดูตัวเราเองก่อนเอาความดีต่างๆที่เราได้ทำไปเนี่ยมาชั่งดูที่ว่ากับความชั่วที่เราได้กระทำไปเนี่ยมันอยู่เกณฑ์ตรงไหนเพื่อที่เราจะได้แก้ไขได้เพราะนั้นการที่เรานึกถึงโลกอาคิเราะห์นึกถึงว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันดังกล่าวนั้นมันก็เป็นการเตรียมตัวเตรียมให้เราเนี่ยได้เตรียมพร้อมเสมอที่จะกลับไปหาพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นท่านพี่น้องครับนี่เป็นสิ่งที่เราจะทำให้การอีหม่านการศรัทธาของเราเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาได้และในเวลาเดียวกันมันก็เป็นประโยชน์แก่เราเพราะฉะนั้นคนมุมินนั้นจะต้องตรวจสอบดูตัวของเราอยู่เสมอคนที่เขาไม่เป็นโรคนะครับเขาก็จะตรวจสอบดูตัวของเขาประจำพอมีอาการนิดก็ไปเช็คร่างกายเขาอย่างนั้นอย่างนี้มีการออกกำลังกายต่างๆนานาพอมันเป็นมาเล็กน้อยก็สามารถที่จะแก้ไขได้แต่ถ้าคนไม่เคยตรวจไม่เคยที่จะไปหาหมอเลยพอเป็นมาครั้งนึงบางทีเนี่ยอาจจะไปเลยก็ได้เพราะฉะนั้นเราก็เช่นเดียวกันเราก็ตรวจสอบดูอาการของเรานะครับอาการในสิ่งที่เรื่องของการอีมานการศรัทธาของเราเนี่ยตรวจสอบดูว่ามันอีมานของเราเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมันลดลงมันยังอยู่เหมือนเดิมหรือว่ามันไปในทางไหนก็เอาหลักเกณฑ์ที่นำมาเสนอแก่ท่านพี่น้องแบบคร่าวๆนี่นะครับไปตรวจสอบดูเพื่อที่จะให้อีมานของเราเนี่ยได้เข้มแข็งอยู่เสมอแล้วก็จะเป็นผู้ที่อยู่ในความเมตตาของพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอดไปนะครับอะกูลุกอลิฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลิวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูวัลฆอฟูรุรเราะฮีมAlhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in ayyuhal mu'minun usikum wa iyaya bittaqwallahi ta'ala fa innat taqwa zadal mu'minin ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายขอท่านทั้งหลายพึงยำเกรงต่อพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆนะครับและต้องระลึกอยู่เสมอว่าเราทุกคนนั้นจะต้องกลับไปหาพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและกลับไปด้วยการงานของเราไม่ใช่กลับไปด้วยทรัพย์สินเงินทองของเราท่านนบีได้บอกให้เราทราบว่าเวลาคนไปส่งมัยยิตนั้นนะครับมันจะตามไปถึง4อย่างด้วยกันนะครับแต่มันจะกลับมาเหลืออย่างเดียวญาติพี่น้องครอบครัวทรัพย์สินเงินทองเพื่อนฝูงต่างๆนานาเนี่ยตามไปหมดนะครับแต่อามัลที่ซอแล้วที่จะติดตัวเราไปได้เพราะฉะนั้นท่านพี่น้องครับเราทุกคนต้องเตรียมอามัลที่ซอและของเราเนี่ยให้พร้อมหรือเตรียมตัวของเราเนี่ยให้พร้อมอยู่เสมอว่าจะกลับไปหาพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเราต้องนึกอยู่เป็นประจำว่าเมื่อเราจากโลกนี้ไปแล้วเนี่ยมันไม่มีการแก้ตัวนะครับเราทำธุรกิจบนโลกนี้เราผิดหวังเราอาจจะแก้ตัวได้เราสอบเข้ามหาวิทยาลัยไม่ได้เราอาจจะสอบปีหน้าใหม่ก็ได้เราสอบตกเราสอบแก้ตัวได้แต่ในโลกอาคิเราะห์นั้นไม่มีการแก้ตัวนะครับเพราะอัลลอฮ์ถือว่าให้เวลาแก่เรามาเพียงพอแล้วในการที่จะปรับปรุงแก้ไขตัวเราเองเพราะฉะนั้นเมื่อ
เราจากโลกนี้ไปนั่นก็เป็นอันยุติในเรื่องของการกระทำความดีเป็นโลกแห่งการตอบแทนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้เราเนี่ยได้สำรวจดูตัวเราอยู่เสมอนะครับอัลลอฮุมะอินนานัสลุกะบิอัสมาอิกัลฮุสนาwa sifatikal ula an tujaddidal iman fi qulubina Allahumma habbib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina wa karri ilainal kufra wal fusuq wal isyan waj'alna minal rasyidin wa sallu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain faqad qala Allah ta'ala innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wardallahu an a'immatil khulafa'il arba'a Abi Bakrin wa Umar Utsman wa Ali wa an baqiyati ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa anna ma'hum bimannika wa afika wa ata'ika ya arhamar rahimin Allahumma izzil Islam wal muslimin wa adhill asyirka wal musyrikin wa dammir a'da'ad din ya rabbal alamin Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idzukum la'allakum tadhakkarun fadhkurullahal 'azim yadhkurkum washkuru 'ala ni'amihi yazidkum wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un